ใส่แล้วเขาสวนชดานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุถึง19สันโธตัวเจ้าเราเคารพอานุการนิหนอตัวเจ้าเราทุกคนแห่งวัดศรีจันทร์บ้านนี้ตัวเจ้าเรา มาได้น้ำเปล่านะ อามุขยานาเตยาคาราทักกะสังขอ16สัญญาเตยากะตะ เอาบ้านแล้ว 16สัญญา โค้งประธานาแล้วก็ไปตั้งข้างมาคู่ของแม่ได้เพราะว่าลูกยังบุญอยู่เลยนะนี่แหละน้ำประน้ำแบบนั้นน้ำแบบนี้พ่อแม่บอก อันทาบุญนี้ตัวเจ้าเราลูกเทพแห่งวัดอันดังกอยตัวเจ้าเรานำทางนาคราชผู้นั้นตัวเจ้าเราบุญทางขันปันเป็นจิตตังตัวเจ้าเราปางแม่ขนาดกันผู้ตัวเจ้าเราวันนี้อันพุทธาเกษนาเตเกียงกระตัมมนาปัทังดังสิบสี่บาดาลตัวเจ้าเราป้องกันนาคราชนาโกตัวเจ้าเราอันภาษาเดียวคนเดียวจังสิบตัวเจ้าเราเอาแค่คนเดียวตั้งจังระวังต่างตัวเจ้าเราผู้บ้านหลักเมืองอามุขยากะเรตุนังปาเตเกียงกระตัมมนาปัทังด้วยขันห้าคารวะด้วยขัน8ตัวเจ้าเราด้านขวาสมมาหนอตัวเจ้าเราบัดเพื่อนบอกว่าสัพพะทิยาหเตเกียงกันมนาปัทังอามิทยากะเรยากะเรตุนังปนากัสสะขอก้มกราบบรรทาแก้ตัวเจ้าเหล่านาที่นี่อันความจิตตังวาจานั้นตัวเจ้าเหล่าปางผลหมากภาคไม้มาลายหนอตัวเจ้าเหล่าสิทธิปารมีลูกหลานมาสร้างบุญตัวเจ้าเหล่าให้ดังมุติยาคระมาเตติยาคระมาทักกะสังอันว่าจากหมู่บ้านที่นั้นตัวเจ้าเหล่าขอพรอันนี้เพื่อนบอกว่าเจ้าปู่เอ๋ยที่มาเป็นตัวเจ้าเหล่าอัมปางประทานหนอลูกหลานตัวเจ้าเหล่าให้หน่อยความอันนี้มาถึงแล้วตัวเจ้าเหล่าปางความว่าศรัทธาจิตตังตัวเจ้าเหล่าขมาหลวงขันธมานี้ถึง19สันคมตัวเจ้าเหล่าอัมปางเป็นพยานให้แก่3หมู่บ้านตัวเจ้าเหล่าอัมปองบ้านโนเรือหมู่13การัมมณปาเตปิยาคระมัทกะสังเปริยาคเรตุนาปนากะถากะสังตำบลนาหัวบ่ออำเภอพระนานิคมจังหวัดสกลนครด้วยวัดศรีจันทร์พุทธการมัทกะสนาเตเกสังดัง19สันคมคารวะวาจากล่าวตัวเจ้าเหล่าวันนี้อัน16สันฟ้าตัวเจ้าเหล่าปางการุณิยกาเตสมัตยังกตะบ้านโนเรือหมู่3มิตยากะเรสุนัปนาปัฏฐกสังการุสกามุตยังกเตเกียงกถามัทกสังถึงตั้งปู่ฤาษีหลับบ้านหลักเมืองบุรพาทั้งสิทธิที่หนอตัวเจ้าเหล่าปางแห่งวัดศรีจันทร์นี้เพื่อนบอกว่า3หมู่บ้านทั้งหนอตัวเจ้าเหล่าผู้ใหญ่ทางอาศัยใบบุญตัวเจ้าเหล่าลูกแม่บอกน้อยจนแก่ตัวเจ้าเหล่าน้อยหนุ่มบุญอันนี้มาขอไหว้ตัวเจ้าเหล่าบุญหลวงพระภูมิเจ้าแห่งนี้ตัวเจ้าเหล่าอัมปางศรัทธาหนอลูกหลานตัวเจ้าเหล่าปางดังเจ้าปู่นาคราช14นั้นตัวเจ้าเหล่าบาดาลองค์นาโกนาคานั้นตัวเจ้าเหล่านาคียานาแก้วสูงส่งตัวเจ้าเหล่านาคีบารมีลูกหลานมาสร้างให้ตัวเจ้าเหล่าขอพรทุกส่งบุญนี้ตัวเจ้าเหล่าต้นกาดังพระแม่ตะเคียนทั้ง4ทิศตัวเจ้าเหล่าบุญขอก้มกราบบรรทาแก้วตัวเจ้าเหล่าเครื่องบ้านบารมีพระภูมิเจ้าทั้ง4ทิศตัวเจ้าเหล่าวันนี้อามุตยากะเรกะเรสุนาปัฏฐกสังด้วยบ้านพระยานาปาเกสมุติยังกะถังอันบ้านที่3เพื่อนบอกว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ตัวเจ้าเหล่าขอแต่มาพูดที่3ตัวเจ้าเหล่าปางเป็นบ้านตอนเรือนี้นั้นตัวเจ้าเหล่าสูงส่งมีเรืองามให้คนต่างตัวเจ้าเหล่าแม่นาอันพาสร้างจิตตังหนอตัวเจ้าเหล่าบุญมากราบแต่คารวะตัวเจ้าเหล่านาวัดศรีวันนี้บุรพาทั้ง4ทิศขอสาธุตัวเจ้าเหล่าคำนี้ขอใบบุญพระแม่ธรณีให้คุ้มครองตัวเจ้าเหล่าทุกคนลูกหลาน3บ้านนี้ตัวเจ้าเหล่าอัมปางคำบาจาเพื่อเล่นทำตัวเจ้าเหล่าสัญญาทำพิธีบวงสรวงตัวเจ้าเหล่าปีนี้ขอพิธีบวงสรวงที่ย่าหัตถกษัตริย์ขอก้มกราบบรรทาแก้วตัวเจ้าเหล่าอัมปางสร้างศาลาให้สง่างามตัวเจ้าเหล่าบูรพาอ่านพระอิสกามุตยาเตอนุสงฆ์อันนี้ตัวเจ้าเหล่าขอพร14หนอบาดาลตัวเจ้าเหล่าก้มกราบยากเข็นหนอทุกต่างตัวเจ้าเหล่าอย่ามีก้
กราบแล้วก็ให้ไหว้ตัวเจ้าเหล่าบุรพาขอทุนทานทั้งสี่ที่ตัวเจ้าเหล่ากล่าวแล้วองค์พระยันเตปุสการท่ากาสนากาเกสนาอารุจยานาทิยังกตังด้วยปุจยายังกตังมนาปาเตสมุทยังกตังอันนี้มาจากตัวเจ้าเหล่าปางปุจยายังกตังมนาปาทังดังให้พรและหนอตัวเจ้าเหล่าปางสายจิตวิญญาณพระคุณเจ้าแห่งนี้ตัวเจ้าเหล่าปางบุญการนี้เพื่อนบอกว่าอันที่ตกแต่งไม้ตัวเจ้าเหล่าใบสีกาวสันกายอตัวเจ้าเหล่าสีทิศบารมีมาลายหลวงตัวเจ้าเหล่าสีทิศการมาเป็นสีทิศตัวเจ้าเหล่าปางการมาสีทิศตัวเจ้าเหล่าโกงกามาภูสีทิศตัวเจ้าเหล่าปางผลไม้รากไม้น้ำหนอตัวเจ้าเหล่าโคขนมนมเนยตัวเจ้าเหล่าถั่วงาอันพาสร้างบุญนี้ตัวเจ้าเหล่าปางทางลูกหลานในปุสกานาเตจิสมุทยังกตะสามหมู่บ้านนี้นั้นตัวเจ้าเหล่าตกแต่งอันทาหนอสิปุสกามุตยานาเตตนพ่อออกน้อยหนุ่มหนอตัวเจ้าเหล่าแก่ชราอันทาสร้างกิตังไม่ออกนั้นตัวเจ้าเหล่าทุกคนหรือลูกหลานตักเทสมุทยังกตะทางสามหมู่บ้านนี้ตัวเจ้าเหล่าตกแต่งขันธมานี้ขอให้ขึ้นถึงจุดที่ยาบุตรกษัตริย์เสียงคล้องน้อยดังถึงตัวเจ้าเหล่าเจ้าปู่เหล่าขับเมืองถึงเจ้าปู่องค์ศิลผู้จัดญาติเตกียงกระถางที่ลูกหนอตัวเจ้าเรากราบไหว้นาคราช